อธิบดีกรมการปกครองลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจพี่น้องฝ่ายปกครองชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านสมาชิกอส.กำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษชื่นชมความเสียสละอดทนและความมุ่งมั่นท่ามกลางสภาพพื้นที่และภารกิจที่ท้าทายอย่างมากวันที่ 15 กันยายน 2568 นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรอธิบดีกรมการปกครองพร้อมคณะลงพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจพี่น้องฝ่ายปกครองนายอำเภอปลัดอำเภอชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านสมาชิกอส.กำนันผู้ใหญ่บ้านและฝ่ายปกครองทุกท่านที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของพร้อมมอบสิ่งของจำเป็นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนขอชื่นชมในความเสียสละอดทนและความมุ่งมั่นของเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มความสามารถ